สวัสดีครับคลิปนี้มีเครื่องชงกาแฟ Nescafe Dolce Gusto มารีวิวให้ชมกันอีกหนึ่งเครื่องนะครับเป็นรุ่น Genio S Basic นะครับก่อนหน้านี้ผมใช้อยู่จะเป็น Genio S Plus นะครับก่อนหน้านี้ก็ซื้อมาใช้เองเหมือนกันเครื่องนี้ก็ซื้อมาใช้เองเช่นเดียวกันนะครับกับอีกบ้านหนึ่งผมซื้อมาเพราะว่าเขามีโปรโมชั่นอยู่นะครับเป็นการซื้อกาแฟแคปซูล15 กล่องจะแถมเครื่องชงกาแฟDolce Gusto Genio S Basic สีขาวรุ่นนี้นะครับเป็นแพ็กเกจโปรโมชั่นของทาง Nescafe Dolce Gusto อยู่นะครับตอนนี้นะถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจก็เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมสั่งซื้อมาเองเซตนี้ราคาตกโดยรวมอยู่ที่ประมาณ 4,600 บาทได้เครื่องแล้วก็กาแฟด้านหลัง15 กล่องตามที่เห็นนะครับก็ถือว่าน่าจะคุ้มค่านะเพราะว่าผมคิดคำนวณแล้วถ้าเกิดว่าซื้อตามราคาปกติถึงแม้จะมีโปรโมชั่นลดในแพลตฟอร์ม Shopee Lazada อยู่ก็แล้วแต่นะครับรวมๆกันแล้วก็ประมาณ 6,000 กว่าบาทแต่ว่าผมจ่ายในราคา 4,600 นะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับกับกรณีที่เราต้องดื่มกาแฟอยู่แล้วนะครับผมก็จะเอาตัวเนี้ยมารีวิวให้ชมว่าการทำงานเป็นยังไงแล้วก็คลิปถัดไปก็จะเปรียบเทียบให้ชมของแต่ละรุ่นแล้วก็เปรียบเทียบกับรุ่นที่ผมใช้อยู่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าสเปคจะไม่ได้สูงเท่าแต่ก็ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานนะครับการปรับการใช้งานไฟเตือนตะการอะไรพวกนี้มีครบเกือบหมดนะครับต่างกันกับรุ่นท็อปแค่ในส่วนของการทำเอสเปรสโซ่บูทแล้วก็ระดับน้ำเท่านั้นเองที่เหลือฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันเนี่ยคล้ายกันหมดเลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็เขาเขียนว่า Eco Mode ได้นะครับตัวนี้ก็1 นาทีนะครับแล้วก็ Hot and Cold ได้ทั้งคู่นะครับใช้งานง่าย Play and Select แล้วก็เป็นเครื่องชงกาแฟ15 บาทตามมาตรฐานนะครับมีก็สามารถที่จะทำกาแฟแก้วใหญ่ได้ลักษณะการใช้งานก็ทั่วๆไปครับใช้งานง่ายมากผมติดใจเพราะว่าการใช้แคปซูลเนี่ยเราก็แค่เอาแคปซูลวางนะครับแล้วเราก็กดกาแฟออกมาทิ้งแคปซูลจบครับผมไม่ได้ล้างถาดด้วยนะผมก็ไม่ได้ล้างเครื่องด้วยนะครับก็ง่ายมากๆแบบนี้เลยนะครับถือว่าสำหรับคนชอบความสะดวกนะผมเองก็มีเวลาไม่มากครับเวลาเร่งรีบก็ใช้วิธีนี้เอานะครับตัวนี้ด้านบนก็จะเป็นข้อมูลของเขามีรับประกัน2 ปีนับจากวันที่ซื้อนะครับแนะนำให้กรอกเอกสารแล้วก็ส่งเอกสารรับประกันด้วย2 ปีนะครับก็ถือว่าเยอะดีนะครับสำหรับตัวนี้เขาบอกว่า15 ปีรีแพร์ตรงนี้ TH เขาเขียนว่ามีอะไหล่สำหรับซ่อมเครื่องภายใน15 ปีก็ดูเหมือนดูแลลูกค้ายาวนานนะครับจริงๆเขาก็ออกมานานแล้วแหละผมใช้ก็นานมากแล้วนะครับปีกว่าแล้วนะถือว่าใช้งานได้นิ่งๆเลยผมล้างมา2 รอบแล้วนะครับฝั่งด้านข้างกล่องฝั่งนี้เขาก็บอกคุณสมบัติของการทำกาแฟนะครับเป็นกาแฟดำกาแฟลาเต้ครีมแล้วก็ Starbucks อะไรพวกนี้ทำได้หมดเลยขึ้นอยู่กับแคปซูลนะผมก็สั่งมาลองหลายๆแคปซูลแล้วแหละมีทั้งชอบและไม่ชอบนะครับการใช้งานทั่วไปก็ถือว่าง่ายนี่เป็นข้อมูลของเขานะครับเครื่องนี้จะกินกำลังไฟอยู่ที่ 1,340 ถึง 1,600 วัตต์นะครับก็ใช้กับปลั๊กพ่วงทั่วไปได้อยู่แล้วสบายมากนะครับมาดูหน้าตาของเครื่องใกล้ๆนะครับเครื่องก็จะถือว่าไม่ใหญ่มากนะเท่ากับที่ผมจับอยู่ตรงนี้ก็ไม่หนักด้วยนะครับถือว่าเบาๆเพราะว่ายังไม่ได้ใส่น้ำตรงนี้เขียนว่า Nescafe Dolce Gusto สวยเชียวนะครับเป็นรุ่นใหม่ด้านล่างก็จะมีเขียนข้อมูลเล็กน้อยนะครับเป็นเขียนว่าครับแล้วก็กำลังไฟมี QR code นะครับจริงๆก็เขามีหมุดการลื่นให้ด้วยนะตรงนี้เอาแบบมาได้ดีมากนึบๆเลยนะครับเยอะเลยแล้วก็สายไฟที่ให้มาถือว่าค่อนข้างใหญ่ชอบเลยแล้วก็ปลั๊กออกแบบมาได้ดีมีเงี้ยงตรงนี้ด้วยถอดง่ายจับง่ายจับถนัดมือมากเป็น2 ขามีขั้วกาวนะครับก็ถือว่าโอเคส่วนตัวเครื่องเนี่ยด้านหน้าตรงนี้จะเป็นปุ่มหมุนคล้ายๆกับรุ่น Genio S Plus ที่ผมใช้อยู่เลยแต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นสีดำนะส่วนตรงนี้เป็นการกดนะครับอุณหภูมิตัวนี้เป็นการกดเริ่มชงกาแฟตรงนี้เป็นไซส์ใหญ่ตรงนี้จะเป็นไฟเตือนล้างตะกันอันนี้เป็นระดับน้ำนะครับการใช้งานก็ง้างตรงนี้ขึ้นมาถาดเติมกาแฟนะครับตรงนี้ก็เป็นกรณีที่เราจะเอาน้ำนะถ้าเกิดเราจะล้างหรือเราจะเอาน้ำร้อนเนี่ยก็ใส่ตรงนี้ลงไปเพราะว่ามันจะได้ไม่เลอะตรงนี้ถ้าเราใส่เข้าไปเนี่ยมันจะออกมาตรงกลางรูเล็กๆสังเกตดูตรงนี้นะครับเห็นไหมมันจะออกมาเป็นแบบนี้จะได้ไม่เลอะถาดสีด
นะครับแต่ถ้าเราจะใส่แคปซูลก็ใส่แคปซูลลงไปตรงนี้แค่นั้นเองใส่กลับเข้าไปให้ลงล็อกแก๊กแล้วก็ดันลงพร้อมใช้งานรอเขาขึ้นไฟก่อนนะครับในกล่องเขาก็จะมีถาดรองมาให้ถาดรองตัวนี้ก็คือถาดรองแก้วนั่นเองวางไปเฉยๆนี่แหละนะครับถ้าตรงเนี้ยด้านล่างสุดก็คือวางไปเฉยๆสำหรับแก้วใหญ่แต่ถ้าเกิดเป็นแก้วเล็กๆนะครับแก้วเป๊กอะไรพวกนี้ก็เอาขึ้นมาข้างบนวางตรงนี้ก็ได้นะครับเลือกเอาจะวางตรงไหนก็ผมชอบวางตรงนี้ข้างล่างเพราะว่าผมใช้แก้วใหญ่นะครับตัวนี้ที่มาด้วยจะเป็นฝาปิดแทงน้ำด้านหลังนะครับสีขาวก็ใช้ง่ายนะครับการใช้งานด้านหลังเนี่ยมาดูด้านหลังนิดนึงด้านหลังก็จะเป็นแทงน้ำเข้าใจว่าไซส์เท่ากันนะครับกับที่ผมใช้อยู่นะแบบนี้ปกติเขาจะมีแถบมาให้ปิดแต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยไม่มีเพราะว่าบางทีกลัวลูกค้าลืมนะครับถ้าเกิดว่าดันเนี่ยก็ถือว่าโอเคน้ำไหลเลยนะครับเขาเป็นสปริงเป็นล็อกอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับวางลงไปล้างนิดนึงแล้วก็วางลงไปนะครับจากนั้นก็ปิดฝาเติมน้ำแล้วก็ปิดฝานะครับแค่นี้เองเป็นสีขาวเข้าใจว่าสีขาวคงขายไม่ดีแน่เลยเขาก็เลยเอามาแถมนะครับตรงนี้จะมีขีดบอกว่า maximum น้ำอยู่นะครับให้ใส่น้ำไม่เกินนี้แต่ผมก็ไม่เคยถึงหรอกผมจะหยุดประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่ชอบเลยไม่จำเป็นต้องถึงตัวแม็กก็ได้นะครับพอเสร็จแล้วก็เติมน้ำนะเติมน้ำเสร็จแล้วก็ปิดฝานะครับไอ้ตรงเนี้ยไม่ต้องซีเรียสนะครับก็ปิดเปิดเติมอะไรพวกนี้ก็ให้น้ำมันอยู่ระดับที่ไม่หมดก็พอนะครับพอใช้งานจริงๆเริ่มคล่องแล้วเนี่ยก็จะถนัดมากๆเลยครับกับการใช้เครื่อง Dolce Gusto ทุกรุ่นนะครับยิ่งการใช้งานเป็นแบบอัตโนมัติถือว่าเยี่ยมมากเลยตัวนี้ก็กึ่งอัตโนมัติแล้วนะแล้วก็ส่วนเพิ่มเติมตรงนี้จะเป็นคู่มือในการทำแต่ละเมนูนะครับว่าใช้ยังไงตรงนี้จะมีคู่มือการใช้งานนะครับเติมน้ำหมุนแล้วก็รอนะครับวิธีทำความสะอาดแล้วก็เสิร์ฟในการใช้งานทำยังไงเบื้องต้นนะครับของแต่ละเมนูก็ตามนี้เอสเปรสโซ่แล้วก็อเมริกาโน่คาปูชิโน่นะครับจริงๆก็ขึ้นอยู่กับแคปซูลแหละครับว่าเขาจะผสมอะไรมาในแคปซูลบ้างนะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งจะเป็นเอกสารตรงนี้เป็นเอกสารรับประกันนะครับเงื่อนไขรับประกันจะให้มาเป็นแบบนี้ผมมีกาแฟอยู่แล้วนะครับซื้อของ Nescafe Dolce Gusto Americano มาเดี๋ยวผมจะใช้ชุดนี้ยังไม่ได้แกะของใหม่นะครับมาดูกันการใช้งานก็ง่ายมากตัวนี้เป็นน้ำขวดนะครับง่ายสุดก็เติมลงไปเลยเติมตามชอบนะครับผมก็เติมแค่นี้ก็พอแล้วนิดเดียวนะครับหลังจากนั้นปิดฝาครับปิดให้ลงล็อกนะครับแล้วก็หันกลับมาเสียบปลั๊กเสียบด้านไหนก็ได้นะครับเขาเป็นปลั๊ก2ขาโอเคนี่นะครับกรณีที่คุณได้เครื่องมาใหม่ก่อนอื่นเลยนะครับคุณจะต้องเปิดน้ำทิ้งล้างระบบก่อนนะแนะนำว่าเปิดง้างขึ้นมานะครับตรงนี้ให้ใส่ถาดรองน้ำเข้าไปนะครับแทนแคปซูลแล้วก็ใส่กลับเข้าไปแค่นี้เองนะครับเช่นเดียวกันกรณีล้างตะกันก็ให้ใส่แบบนี้นะครับหลังจากนั้นก็ปรับไปที่ประมาณน้ำระดับกลางๆก็ได้ครับจากนั้นก็กดน้ำทิ้งถ้าเกิดน้ำจะหมดก็เปิดเติมได้เลยนะครับไม่ต้องรอให้เครื่องหยุดนะครับถือว่าเสร็จแล้วครับนี่คือได้น้ำร้อนมาหรือคุณจะเอาน้ำร้อนไปทำอย่างอื่นก็กดแบบนี้ได้เลยนะครับโอเคนี่คือน้ำร้อนเปล่าๆนะครับถือว่าเครื่องพร้อมใช้งานจากนั้นเราก็เอาตัวที่เป็นถาดรองตรงนี้ออกเพื่อที่จะใส่แคปซูลกลับมาใส่แทนนะครับลำดับถัดไปก็เปิดฝาขึ้นมาครับเขาก็จะมีไฟติดนะนี่นะเหมือน
เปิดขึ้นมาเขาก็เริ่มทำงานเลยเป็นอัตโนมัตินะครับแล้วก็เอาถาดใส่แคปซูลออกมาใส่แคปซูลเข้าไปครับแค่นี้นะวางลงไปเนี่ยเขาลงล็อกแล้วนะครับลองหมุนดูสักนิดนึงลงล็อกแล้วจากนั้นดูระดับน้ำนิดนึงเขาบอกว่าระดับน้ำเต็มทุกขีดเลยนะครับเต็มแถบเราก็ใส่แคปซูลเข้าไปให้ลงล็อกแก๊กดันลงแน่นๆครับแค่นี้เองนี่คือปิดแล้วนะครับถ้าไฟติดนิ่งก็ถือว่าพร้อมใช้กดกาแฟได้เลยนะครับให้คุณปรับไปตามชอบจริงๆไม่ได้จำเป็นต้องตามเขาก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้น้อยคุณก็ปรับลงไม่จำเป็นต้องขีดเต็ม7นะครับแค่นั้นเองนี่คือการกดชงกาแฟจากเครื่องชงกาแฟ Dolce Gusto นะครับถ้าเกิดต้องการปรับอุณหภูมิกดตรงนี้นี่เป็นเย็นเขาจะอัดกาแฟเย็นออกมานะครับแล้วก็กดไปอีกนิดนึงแบบนี้นะครับก็จะมีแค่เย็นกับร้อนนะครับตรงนี้เป็นร้อนจากนั้นก็ผมก็จะเอาสักประมาณนี้ไม่อยากได้น้ำเต็มพิกัดนะครับถ้าเกิดว่าต้องการกาแฟแก้วใหญ่ก็กดไปอีกนี่คือ XL ถ้าเกิดไปอีกตรงนี้เป็นไฟที่อยู่ในสถานะจะล้างตะกันนะครับปกติต้องรอไฟเขาติดค้างก่อนแล้วเราถึงจะต้องล้างตะกันอีกทีหนึ่งใช้ไปสักพักหนึ่งไฟสีส้มจะติดค้างนะครับหมายความว่าถึงเวลาต้องล้างตะกันแล้วนะผมเข้าใจว่าเขานับแก้วจริงๆเขาไม่รู้หรอกว่าตะกันเยอะแค่ไหนนะครับผมสังเกตมาสักพักแล้วถึงเวลาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะขึ้นเป็นไฟสีส้มค้างให้เราเข้าโหมดล้างตะกันแล้วก็ล้างเปลี่ยนน้ำใช้ประมาณ6ขวดเยอะมากนะครับก็หมุนวนอย่างเงี้ยเทเติมข้างหลังไปเรื่อยๆนะ6ขวดนะผมลองทำมาแล้วผมทำคลิปไว้ให้แล้วลองกลับไปดูคลิปนั้นก็ได้ในช่องอธิบายบ้านนะครับตัวนี้ผมก็จะกลับมาที่ประมาณ7ขีดนะครับจากนั้นก็เอาแก้วใส่สังเกตดูไหมครับแก้วจะพอดีเลยผมเอาวางไว้ข้างล่างถ้าเกิดแก้วเล็กไว้ข้างบนนะครับอันนี้ก็พร้อมจากนั้นก็กดชงกาแฟปุ่มนี้นะครับออกมาแล้วครับก็จะได้กาแฟแบบนี้ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับสำหรับการชงกาแฟนะครับคำแนะนำของผมนะครับกรณีที่กาแฟยังหยดอยู่นะถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้กาแฟไม่หยดแล้วให้ดึงตัวนี้ขึ้นเลยนะครับแรงดันในแคปซูลเขาจะลดลงเขาจะหยุดทันทีแล้วก็เอาตรงนี้ไปทิ้งได้นี่แคปซูลก็จะมีแบบนี้นะครับคุณสามารถที่จะดึงแคปซูลออกได้โดยที่การหยดเนี่ยมันจะน้อยลงนะครับตรงนี้ก็จะไม่เลอะเลยสังเกตดูน้ำไม่ค่อยเลอะนะครับตรงนี้ก็เอาทิชชู่เช็ดออกจากนั้นก็ใส่กลับเข้าไปนะครับพร้อมปิดเก็บนะครับนี่คือเสร็จแล้วขั้นตอนการชงกาแฟโดยเครื่อง Dolce Gusto นะครับการชงกาแฟด้วยเครื่อง Dolce Gusto ก็ถือว่าง่ายมากครับสังเกตดูการเติมน้ำก็จะอยู่แบบนี้เอาไว้แบบนี้เลยนะครับน้ำเขามีตัวล็อกเขาจะไม่ไหลไม่หยดนะครับแล้วก็สิ่งที่จะต้องทำก็คือคุณจะต้องทำความสะอาดบริเวณข้างในนี้ถ้ามีน้ำมีหยดน้ำก็เช็ดสักหน่อยหรือล้างตากให้แห้งก็ได้ครับแต่ผมใช้ทิชชู่เช็ดเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ปิดลงเขาจะปิดอัตโนมัตินะสักพักเดี๋ยวไฟจะดับไปเองนะครับซึ่งผมใช้ปลั๊กพ่วงแล้วผมก็ปิดเปิดสวิตช์เอาถัดมาตัวนี้สังเกตดูถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยบางทีเขาจะมีถาดที่เป็นสแตนเลสมาให้นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยเป็น Genio Basic เนี่ยเขาไม่มีถาดสแตนเลสมาให้ก็นานๆเอาตรงนี้ไปเททิ้งสักครั้งหนึ่งแล้วก็ล้างตากให้แห้งนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทำกาแฟหยดหรือไม่ทันมันหยดเยอะก็เอาไปล้างก่อนแต่ของผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีหยดครับเพราะว่าในกรณีที่คุณไม่อยากให้กาแฟหยดเยอะนะครับคุณก็ลองทำตามสเต็ปผมนะให้หลังจากที่กาแฟหยดมาเสร็จแล้วนะครับเครื่องหยุดทำกาแฟแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เปิดขึ้นเพื่อที่จะลดแรงดันในแคปซูลนะครับจากนั้นก็ดึงถาดตรงนี้ออกมานะครับก็จะมีแคปซูลอยู่ด้านในพร้อมทั้งเอาทิชชู่มารองแบบนี้แล้วก็เอาแคปซูลไปทิ้งนะครับก็ไม่มีการหยดแล้วจากนั้นก็เอาแก้วกาแฟออกนะครับ
ตรงนี้ก็จะแห้งถ้าไม่เคยหยดนี่มันแห้งแน่ๆนะครับหลังจากนั้นเอาถาดรองแคปซูลไปเช็ดด้วยทิชชู่ให้สะอาดกลับมาใส่เหมือนเดิมแค่นี้ก็ถาดด้านล่างไม่มีหยดแล้วครับนี่คือขั้นตอนที่ผมทำอยู่ประจำนะครับทั่วๆไปแค่นี้นะครับจากนั้นก็หาผ้ามาเช็ดสักหน่อยทำความสะอาดแค่นี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับสำหรับการใช้งานเครื่องชงกาแฟนิสกาแฟโดเซ่กุสโตก็ถือว่าง่ายมากครับปกติแล้วเครื่องนี้ขายอยู่ประมาณ 2,200 ถึง 2,500 บาทส่วนลดแล้วนะครับในร้านค้าออนไลน์นะผมใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วใต้คลิปสามารถเข้าไปดูได้แต่ถ้าเกิดว่าต้องการซื้อเซตใหญ่แบบผมก็ซื้อล็อตนี้เลยนะครับล็อตนี้มาพร้อมกาแฟ15 กล่องที่เห็นแล้วก็ได้ตัวเครื่องมาฟรีนะครับเขาแถมมาให้ด้วยเหมือนจัดแพ็กเกจไว้ให้ซึ่งผมมองว่าคุ้มนะก็สามารถสั่งซื้อแบบนี้ได้เลยผมใส่ลิงก์โปรโมชั่นเขาไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ท่านใดมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวจะรีบมาตอบให้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ